Kar yağar kar üstüne, am yar vidayem yar. Yar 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 yandım. Yar sevmiş yar üstüme, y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 ar sevmiş yar. I'm gonna pop some tags. Only got $20 in my pocket. I'm hunting, looking for a come up. This is fucking awesome. Her zaman doğruyu söylerim. Yalan söyleyen sizlersiniz. Pekala, kötü adama iyi geceler dileyin. Kiss me hard before you go. Summertime sadness. I just wanted you to know that baby you're the best. Nothing scares me anymore. 1, 2, 3, 4. Kiss me hard before you go. Summertime sadness. I just wanted you to know that baby. Down with James in the 724 Fent, and he's just tipping and rolling over a bale ready to pick up with the Trans-Stacker. This is on controlled traffic, that is why he tries to keep as much as possible onto the same wheelings. But a few times you might have seen a previous video with James on, and this time you get to see the wheels, and that's when he's doing the Heston 4x4 bales. Don't think they need to do it on the 4x3 bales. I think he can just nudge it. Over it goes. Little bump.
up it comes, and when it does, that front part of the machine's going to lift up, spin the bales round, and what he can actually do with that is he can knit the bales together, so he can have some upright and some vertical. And here's James back at the stack. Not been rushing about, very warm. Machines don't perform as well when it's into the mid-30s. I think they're going to add a separate oil cooler to this one. Releases the top on the side arm. Quick nudge back, and then off he goes back to the field. Arms come in. Top drops. And that's just resetting itself, ready for when it starts picking up again. And one more little nudge from a different angle. There we go. Thank you for watching, and I will see you as always on the next video. I ain't Romeo but now making a party, chocolate Barbie waiting on me for yo. In the back is Joe, I'm riding shotgun, the driver's unknown. 2 wheels, 2 bed, 1 skank, 1 pet, let's see who gets home. Ski, man run like I ain't involved. My main bitch is my flick, my side bitch is my stick. Wait 4 days, so we out living life in the night. So like I think it's full, but I don't know, they wrote on the work order that they wanted it completely full, so we're just I think it's fucking full.中国国际农机展销货上单呢，看到了一款特别先进的农业机械。咱们呢也可以看得到，这是胡萝卜收获机。它究竟是怎么能够把萝卜从土里边挖出来呢？В парке гасли фонари, под гитару пели мы, вспоминая чудное мгновение. Шестиструнная ты пой, забери с собою боль, насладись. 1
Kombájosat hozzák, milyen jó lesz, ülsz a klímás fülkébe egész nap. Nem kell csinálni semmit, tiszta vagy. Minden álommunka. Az. Eat a 2-week-old unrefrigerated pie. Dumb ways to die.เคยเห็นการปลูกข้าวแบบไม่ต้องมีคนขับรถไหมคะ สวัสดีค่ะทุกคน เราชื่อเอิญเป็นคนไทยที่ทำงานอยู่ในฮอกไกโดนะ เกษตรกรที่นี่มากกว่า 80% ในการทำงานจะใช้เครื่องจักรทั้งหมดค่ะ คนก็จะมีหน้าที่ยกนู่นนิดนี่หน่อย เติมนั่นเติมนี่ ที่เหลือก็ปล่อยให้เครื่องจักรจัดการเลย นี่คือวิธีการปลูกข้าวแบบมิซึนาเอะนะคะ ถ้าใครอยากรู้ว่าเขาเพาะเมล็ดยังไง สามารถย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆของเราได้ค่ะ ก่อนอื่นเลยเราจะนำต้นกล้าที่ใช้เวลาเพาะ3 สัปดาห์ยกมาเป็นแผงแล้วก็ใส่ลงไปในเครื่องดำนาแบบนี้ที่เรานำเสนอไปในต้นคลิปว่าเขาไม่ใช้คนขับรถนั่นก็เพราะว่าเขาติด GPS ไว้ที่เครื่องค่ะอย่างที่เราเคยบอกไปวิธีนี้เป็นการปลูกข้าวที่คนญี่ปุ่นส่วนใหญ่มักจะใช้แต่เขาจะไม่ค่อยใช้ในฮอกไกโดเพราะว่าต้นกล้าจะต้นเล็กแล้วก็อ่อนแอต่อความหนาวแต่ว่าวิธีนี้จะช่วยประหยัดต้นทุนและประหยัดคนได้มากชาวนาฮอกไกโดหลายๆบ้านเขาเลยเปลี่ยนมาใช้วิธีนี้กันค่ะมาเล่ากันต่อนะนอกจากจะเติมต้นกล้าลงไปในรถดำนาแล้วเรายังต้องเติมปุ๋ยลงไปด้วยนี่ก็คือถุงปุ๋ยนะคะเขาจะเทลงไปในเครื่องแบบนี้แล้วเวลาที่เราปลูกปุ๋ยมันก็จะลงไปพร้อมกับต้นกล้าเลยนี่เราพาพี่ๆคนไทยมาดูงานด้วยนะคะเจ้าของเขาก็กำลังอธิบายค่ะว่าเครื่องมันทำงานยังไงนี่คือภาพด้านหลังแบบใกล้ๆนะคะแต่เดี๋ยวเราจะให้ดูใกล้กว่านี้อีกค่ะเพราะว่าเราจะขึ้นไปบนรถพร้อมกับเขาเลยนี่คือหน้าตาของเครื่องดำนาที่มี GPS ติดค่ะเอาละค่ะจะเริ่มแล้วนะคะต่อจากนี้ถ้าภาพกระตุกก็ขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าเราขึ้นไปยืนบนนั้นบอกเลยว่ารถกระตุกมากภาพก็อยากได้กลัวตกก็กลัวตกถ้าทำให้เวียนหัวก็ต้องขออภัยด้วยนะคะก่อนอื่นเลยเนี่ยเกษตรกรเขาก็จะขับรถมาตั้งหลักก่อนโดยจะยึดปลายเหล็กที่อยู่หน้ารถไอ้ตรงแท่งสีเหลืองๆนั่นแหละค่ะเอาไว้เป็นหลักพอตั้งหลักได้แล้วก็กดให้มันออโต้เลยแล้วรถก็จะขับเองคนขับไม่ต้องคอยมาจับพวงมาลัยอีกในระหว่างนั้นก็คอยเติมต้นกล้าไปด้วยซึ่งช่วยประหยัดกำลังคนไปได้เยอะมากเลยค่ะการปลูกข้าวในฮอกไกโดจะมีอีกแบบหนึ่งที่เขามักจะนิยมกันแบบนั้นจะใช้คนทั้งหมด2 คนหรือ3 คนก็คือจะมีคนขับ1 คนและคนที่มาคอยเติมต้นกล้าอีก 1-2 คนค่ะซึ่งมันก็จะทำให้เปลืองค่าแรงและเดี๋ยวนี้แรงงานในญี่ปุ่นก็หายากมากๆเล่าเรื่องการปลูกข้าวกันต่อนะคะพอรถมันขับมาจนสุดขอบแล้วตรงนี้เกษตรกรจะมีหน้าที่กลับมาจับแฮนด์อีกครั้งเพื่อบังคับแล้วก็เลี้ยวให้มันกลับมาเหมือนเดิมโดยใช้วิธียึดแท่งเหล็กสีเหลืองเป็นหลักพอเห็นว่ารถวิ่งตรงได้ที่แล้วก็ให้กดออโต้เหมือนเดิมแล้วรถมันก็จะขับไปเองค่ะและข้อดีอีกอย่างของการใช้ GPS ในการปลูกก็คือแถวข้าวที่เขาปลูกมันจะตรงมากๆดูสิคะสวยแล้วก็เป็นระเบียบมากเลยเนาะใน1 อาทิตย์ที่ผ่านมาเราไปบ้านเกษตรกรมาเยอะมากๆแล้วเราก็มีวิดีโอเกี่ยวกับการปลูกข้าวอีกเยอะเลยไว้เราจะเอามาลงให้ทุกคนดูอีกนะไปแล้ว